สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราเฟนซูครับผมแล้วมาอยู่กับผมครับแชมป์ครับผมแฟรงค์ครับผมปักครับ ผมไม้ฮะแล้ววันนี้เราก็จะกลับมารีแอคซีรีส์ Kinport The Series ก็ผมมาถึง EP ที่2แล้วกำลังมันๆเลยจาก EP ที่1โอเคงั้นเราไปดู EP ที่2กันเลยเดี๋ยว นะครับ เป็นมาเฟียต้องว่ายน้ำด้วยเหรอ ฝึกร่างกาย เดี๋ยวเราจะได้พร้อมทุกสถานการณ์ไงแบบหนีลงน้ำเงี้ย ไม่ใช่ว่าเป็นบริการต้องพร้อมแล้วเหรอ ฝึกได้ฝึกได้ ฝึก ฝึก นะ ทุกวันมหาลัยมัน ที่นี่คือสนาม เหมือน ฝึกซ้อม มันเป็นนักเรียนใหม่เลยนะ ซึ่งเป็น รุ่นพี่พามาแนะน รุ่นปาปีหนึ่งพูดที่ไหนไม่ได้ยินเลยได้ยินแต่เสียงปืน ำแล้วต้องมีเสื้อวอร์มแบบเป็นชิปมาลาจริง นายร้อย Strength and conditioning is a big deal. ร่างกาย There's สำ no room คั here ญ for นะ anyone who's out of shape. อ๋อมีสิ่งสำคัญเลยเหมือนเล่นเกมแล้วแปล กฎข้อที่ 1 บริการทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่ จะออกไปได้ก็ต่อเมื่อ ปฏิบัติภารกิจเท่านั้น น้องเรียนจำ ดีนะ เด็กๆกูหิวอ่ะ บริการเป็นนักฆ่าวะ นั่นเรื่องของมึง ไม่ใช่ของพวกกู เอาพูดไทยได้นี่ เราจะพูดอังกฤษทำไม เฮ้ยคือเหมือนหอชายจริง หอชายไฮคลาส บริการคนอื่นน่ะหน้าอย่างเถื่อนเลยพี่แค่หัวหน้าแบบไอ้ดุมนะหน้าเสียเกียมเยี่ยมจัด โทรมาทำหาอะไรจองเวลานี้ เฮียคนทำงานอยู่มึง เอ้ย กฎข้อที่ อืม 2 ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัวทุกชนิด ดูแบบเป็นน้อง นี่ ก คือ ร บ้านพักบริการ โรงเรียนประจ โรงเรียนประจำ นี่ก็เล่นเกมไม่ได้เลย ไม่ได้RV อะไรไม่ได้พับจีโมบายไม่ได้ มึงอะระวังปากหน่อย อืม เขาให้กูเป็นลูกพี่มึง เฮ้ย แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ มาถึงก็เล่นซะแล้ว เฮ้ยอย่าเล่นปืน นี่ไม่ใช่การขนม ำเขาพกปืนเข้าออก เขา โรงเรียน เขาปืนเข้าโรงเรียนประจำ มันเป็นพวกที่เขาบอกเนี่ยเยอะจังอ่ะ นี่ซีนในตำนานนะครับมีทุกเรื่องนะนานกัน นี่หัวหน้าเหรอ อันนี้เป็นมือขวาพ่อเห็นปะใช่ไหม หัวหน้าใน ข้ หั อ วห ที่ น้า 3 คือ ห้ามชักปืน ห้ามทะเลาะกัน บริการทุกคน ต้องอยู่กันอย่างสงบ อืม ปีนทุก ห้ามมี เรื่อง เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ดีชักปืนคนแรกนะ นี่ไม่ชอบความวุ่นวาย อืมมาวันแรกก็วุ่นวายแล้ว ตบเพราะว่าเป็นหัวหน้า ก็รู้นี่ ที่นี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่น ถ้าคิดจะทำงานที่นี่จำกฎทุกข้อให้ขึ้นใจ เข้าใจไหม ครับ ถึกแล้ว ทุกคนกลับไปทำงาน ทำอะไรอ่ะ นั่งเฉยๆตรงนั้นแหละ ทำงานไง แก ทำอะไรอ่ะ หลุดทีมบริการขึ้นมา กูชอบมากเลยคน นี่คือห้องตัดยูนิฟอร์มของบริการทั้ง เฮ้ย หมด จอห์นวิก แล้วก็ คิงแมน นายโชคดี ไม่โดนยิงตาย มันมีกลิ่นอาย ที่นี่ก็จะมีหมอกับพยาบาล โอ้โห ให้บริการตลอดเวลา น้องเดอะเซนติเนนทัล แต่ถ้าตายอ่ะ ไม่ใช่มันเรียกว่าเดอะคอนติเนนทัลน่าจะเป็นการทดสอบใส่ ยกไปสิ คุณคินรออ เอา ยู่ มัน ที่ส เปิด นาม พว ยิ ก งปื อะไร น พวกบาร์ ผมเป็นบริการ หน้าหรือเปล่า ให้ผมไปตามคนมาช่วยยกไหม เพิ่งมาใหม่ละสิ เดี๋ยวก็ชิน อัศวี มันทำงานจริงปะวะ เป็นมาแย่อะเหมือนมันมาเล่นกับเพื่อนอ่ะ ใส่ในน้ำเลยเหรอ วางยาเจ้านายถ้าเป็นยาพิษแม่งตาย เดี๋ยวมา เอ้ย ฉลาดไปด้วย เป่าอะไรได้รอนเลย มีแม่แล้วปืนอยู่ใกล้ๆตัว เนี่ยถามพี่น้องอ่ะ ไม่ใช่ผิด อืม
เบื่อว่ะ เข้าเป้าอีกแล้ว ขี้โม้จังวะ เพื่อน โมอะไรก็เห็นกันอยู่ เฮ้ยแต่พวกเราก็แม่นเหมือนเดิมไง ได้อยู่นะ ใครวะ เด็กใหม่มึงเหรอ ทรงมึงเลยนะ ป้ากูฝากมา ชื่อพอชมึงใช้มันได้ตามสบาย ฝากป้ามึงให้กูสักคนดิ ให้กูหายปะ เสียงกระเซา มาดิ ไม่เป็นไรมาเล่น เดี๋ยวกูบอกป้าให้ แรกกับมึงไปบอกป้ามึงหน่อยดิวะว่ากูอยากขยายสาขาไปแถวทองหล่อ โห เรื่องเนี้ยมึงต้องไปคุยกับพ่อเตแล้ววะถิ่นเก่าเขาเลย ตอนกูรถชน เขาเคลียร์ให้ เรื่องเงียบกริบ อ้าวเด็กเคี้ยนี่ ปกติ ก็ต้องเฮียแหละ พวกมึงนี่แม่งเหี้ย ยอดพูดแทนใจ มึงพูดอะไร ฮะ ด่าจะได้ไม่พอด่าเพื่อนก็ได้ วันแรกก็ซัดแล้ว บอกอากาศดีเนาะ มันสุดนะแต่คาแรคเตอร์มันไม่น่ามีในชีวิตจริง อ๋อเปล่าครับถูกแล้วส่วนแก้วนี้ของคุณคินครับ คุณป้าบอกว่าแก้วนี้ต้องให้คุณคินเลยนะครับผม ไม่ต้องทนอยู่ในหลอด กูยังไม่หิว ยกให้มึงเลย ไม่เป็นไรครับ ผมอิ่มแล้วเพิ่งกินมาเมื่อกี้แน่นเลย ทำไมวะ กินดิ ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ เดี๋ยวผมยืนดูลาดราวให้ มึงจะกินไม่กิน มันก็พูดเพราะกันพูดเพราะที่ฟังดูเพื่อนนะ กระเป๋าออกก่อน กินแบบไม่ลดเลย สดชื่นชื่นใจ สดชื่นก็ให้หมดดิวะ เอาสุดด้วยเด็มันจะรู้ทันไปป่าวะ จริงไหมได้ไอ้พอต้องจริงที่สุด ยกให้หมดเลย ไม่ใช่หรอก อยากเททิ้งวะเนี่ย ดีดูทุ่ง แม่นยังเลยนะครับที่รัก ธรรมดา จริงๆอะ ฟาดกันตรงนี้เล เป้าย ตั้งใหญ่โต ว่าเป้ากระดาษแม่งไม่มันเลยว่ะ เฮ้ย มึงเอาแอปเปิ้ลไปวางตรงนู้นดิ ดีไม่ให้วางไว้บนหัว น่าจะเก่งนะ ยิงเลย แต่เมื่อไหร่พระเอกกูจะได้ยิงปืนมั้ง ไง ให้กูวางไหนวะ บนหัว บนหัวมึง นั่น เฮ้ย มุกนี้ดีว่ะ กูพูดจริง ไม่กลัวอีก รออะไร หรือมึงไม่กล้า คิน เอาจริงดิ เอ้ยเด็กใหม่พ่อให้เลยนะเว้ย มันจะได้ถ้ายิงโดนก็จะได้แอกไงว่าเป็นคนยิงปืนแม่นมากไม่กระพริบตาด้วย ไป กินข้าว ไม่ตัดให้ลุ้นแบบหนังอินเดียหน่อยเหรอบึ้งบึ้งบึ้ง ไปชงกาแฟ เราไปให้กูที่ห้องนั่งเล่น ไม่กลัวลูกปืนเลยไม่กลัวไอ้เหี้ยอะไร ไม่ทันได้กลัวเลย เขาอ้อนเอาอุตส่าห์ชม แอคอยู่ อย่าดม ไม่ใช่ ห้ามสูบบุหรี่
ไม่สนป้ายด้วย ไฟไหม้ไป โดน ทำอะไรอ่ะ มาชงกาแฟให้คุณคิงครับ ใช้เครื่องไปหรือเปล่า มาเดี๋ยวป้าทำให้ ไม่เป็นไรครับป้า ผมเคยใช้มาก่อน ไม่ได้เลย ไม่ได้กินเลย กินคู่มาในกาแฟครับป้าป้า โกหกครับ หายาเปล่า ไม่ยังติดเลยครับเนี่ย อืม ง่ายครับไม่ครับ เหล้า โอ้ยโอ้ยใครเอาหัวก้ามใส่ขวดที่วะ น้ำหนึ่ง น้ำมีเอาไปใช้มันจะเป็นสติ๊กเกอร์มัน แค่ทำงาน มันทำงานเร็วเกินแล้วก็ อย่างนี้เหรอวะ ทำ แล้วนี่เปียกเร็วไปหรือเปล่าอ๋อ เสียหมดแล้วเนี่ย ออกข้างนอกด้วย โดนซ่อม โคตรปวดเลยเนี่ย ใครพัก ลุก เคยเป็นครูพละเลย วิทย์เอง ไปฝึกซ้อมประจำวันต่อ นึกว่าจะงานสบาย เราห้องน้ ไก่นี่ให้ตั้งหลายล้าน ำฟังกูหน่อยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปเยี่ยวลงสระเขาอีก ก็เป็นไปได้ มันทำทุกอย่างเลยนะไอ้ฮะที่จะล็อกๆอ่ะ เนี่ย เยี่ยวตรงนี้ไม่เลย คาดเดาไม่ยากการกระทำชายคนนี้ อะไรแปลกๆเขาทำหมด นี่จะเป็นพี่หรือน้อง มาแล้วคุณแทนทุน ใครฆ่าลิซาเบธกับเซบาสเตียน คืออะไร ใครวะปลาครับสุดรักสมหวังของมันลงไป ใครฆ่าลิซาเบธกับเซบาสเตียน ปลาคาบสุดยอด สกินฆ่ามันเถอะเลย อ๋อ ปลาคาร์ฟเหรอ มาแล้ว เยี่ยวใส่ทีตายห่าเลยเหรอ ก็เยี่ยวใส่บอป่ะออกซิเจนเป็นกรดน้ำเป็นกรดมันเป็นมลพิษ เป็นตัวโจกตัวโจก โจกหนักเลย อลิซาเบธเซบาสเตียนแม่เอาลูกมาขึ้นมามันเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เร็ว มันจำได้ไงวะ มีอยู่2 ตัว อันนี้ปลาจริงปะ จริงอ่ะยังอ้าปากปังงาบอยู่เลยเนี่ย เข้าซีนได้ไม่นานเท่าไหร่ต้องรีบปล่อยก่อน ใครเป็นคนทำใครเป็นทำปากู ยังพังงาบอยู่เลยกลิ่น เชี่ยว มันได้กลิ่นได้ไง เก่งไงเก่งจัด ความจริงก็เอาความเป็นจริงแล้วก็ไม่ได้กินหรอก อืม ถ้าน้ำเยอะขนาดนั้นแล้วกินปลากินอะไรก็ สรุปปลาคาบตายไม่ตาย เอา เรื่องกระเดวเลย อ๋อก็เอาปลาตายกินไม่ได้แพงนะ กูเลี้ยงของกูอ่ะมาตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ย จริงเหรอ มีใครยอมรับสารภาพไหม ยังไงดี ไม่มีใครยอมรับใช่ไหมได้ไอ้อามเปิดเอาให้มันดู เปิดกล้อง วงจร เอา เราทำจอเลยนะ ซูมชัด เป็นจูเลย ๆนี่มึงใช่ไหมเด็กใหม่ ไม่ใช่ครับ มึงเยี่ยวอ่ะมึงเยี่ยวเห็นน่ะมึงทำลงไปได้ยังไงวะจิตใจมึงเลวทรามต่ำช้าอยากกระด้างมึงไอ้พ่นครับจับตัวมันไว้ ก็แค่เยี่ยว กูจะให้มึงชดใช้อย่างสาสม โดนเยี่ยวใส่ มา
โดนทำโทษ อะไรวะ เฮียคนป่า แตกปะ เฮียอะไรวะเนี่ย คิดว่าจะรอดเหรอมึงอ่ะ บันเทิงดีนะ ใครเป็นบอกว่าบริการจะคนจะต้องดีเลยนะ สะบัดหาง1 2 3เฮ้ยไอ้พีท กูอยากสมัครงานว่ะ คุณหนูพอนะครับไอพรมันไม่ได้ตั้งใจ หุบปากหรือมึงจะทำแทนมาทายพีทไปตรงนี้ เอาเร็ว เอาตรงอ่า ไอดีชอบ เฮ้ย ทำอะไรกันวะ ก็มันฆ่าลิซาเดตกับเซบาสเตียนกูอ่ะมีเยี่ยวเสร็จมันจะดีเท่าไหร่แล้วโถเอ้ยไอ้เด็กใหม่ พอได้ละ เดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่ กูว่าปลาตัวนี้มันไม่น่าเลี้ยงหรอก มันน่ารักดีนะพี่มันไม่ไอ้เป็นพี่ใช่ไหม เออพี่โต ไปมาบันเทิงนิดนึง อันนึงอ่ะ ก็มาเอามันคืนไปเลย แล้วมันบอกว่าออกงานมันกว่านี้ ออกงานกับคนแบบนี้อ่ะนะ แล้วอย่าลืมล่ะ มันมีอะไรวะ ซื้อใหม่ให้กูด้วย ไปของมึง มันบอกว่าหนักกว่า ไปต่ เนี่ อย ไปเลยมึงอ่ะไปเอ้ยดูที่นี่ดีกว่า อะไร โดนล้อยับอะทรงเนี้ย เฮ้ยพอดกูว่าชุดเนี้ยเขาเหมาะกับมึงดีนะเว้ย เฮ้ยว่ายหน่อยเว้ย เฮ้ย แม่ปลาน้อย ตัวเราอ่ะเฮียเราให้เอกกูได้ไง ถาม วะ มึงสวยดีดีกว่าพอด เจอเมน โกรธแหละ ใจนะเว้ย แข่งต่อ ใครช่วยมึง เย็นนี้มึงต้องไปออกงานกับกู กูแค่กลัวมึงป่วยตายซะก่อน ปากแข็งมาก ชวนไปออกงานซะด้วย ไปบิด เพราะว่าก็ต้องมีซีนที่พระเอกกดผิดแน่เลย พีทกับเด็กใหม่อยู่ข้างในค่ะ ขอบคุณครับคุณเอริกา เชิญค่ะ เอริกา โค้ดเนมที่กู เป็นวิศวะปืนอ่ะ กำลังจะนั่งเลย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เสร็จแล้ว ไปดิ ตามกูจังเลย เพื่อนเล่นแล้วนะ ไป เดี๋ยว วันนี้เป็นงานเลี้ยงเปิดตัวสินค้า จัดในโรงแรม5 ดาว ตอนที่กูแต่งมายังดูไม่ดีเหรอวะ กูว่าที่กูแต่งนี่ดีสุดในชีวิตกูนะ ดีไม่พอ แต่งตัวให้กันด้วย เฮ้ยเฮียเจ้านายแต่งตัว เจ้านายแต่งตัวให้เลยเหรอ ยกห้องเลย เฮ้ย เองจะมาสโลโมชั่นตอนนี้ไม่ได้นะ เอาให้เนียบๆแล้วกัน ก็เหมือนคนอื่นอีก แม่งเหมือนเป็นเจ้านายกูอาคินมึงดูแล้วเรียนมาทีหลังด้วยนะ ใครเป็นบอดี้การ์ดใครวะ เหมือนออกงานคู่อ่ะว่านะ ต้องมีไข่อะไรแบบนี้ มันติดฮาไปหน่อย ขึ้นรถ ดีจะไม่เปิดประตูให้มัน อันนี้คือดิสโก้คลับนะ ออกมาก่อน โรง ได้ แรม เลย 5 ดาวก็ อยากได้เลยเดี๋ยวกูเรียกเอง แม่งเหมือนจะดิสโก้คลับยุคเก่าเลยเป็นธีมเขาแหละ สวัสดีครับคุณนะ สวัสดีค่ะ ไม่เจอนาน เหมือนมากอ่ะ สบายดี โรงแรม5 ดาว แล้วเราหล่อเหมือนเดิมเลยนะ ฟาร์ม ข เฮา อบ ส์ คุณมากครับ คุณน้าก็สวยเหมือนเดิม โอ้ ขอบใจมากจ้า นี่คุณเป็นเจ้าของฟาร์มเฮาส์เหรอ ขอตัวนะคะ ครับ
กินเหล้าไม่ว่าน่าจะกินแล้วสร้างเรื่อง บาร์เทนเดอร์เก่าคนนี้ มันคันปาก แล้วก็มอง นะ นะ แม่ง แล้วนั่นก็ยืนอยู่ข้างๆ แล้ แล้ว ว ก็ยืนอ่อยนะหยิบสักทีเถอะ ขอแก้วหนึ่งนี่น้อง ได้ครับเจอกัน นายผมอยากได้ ไปกินเองไม่น่าจบที่แก้วเดียวแล้วยืนอย่างเงี้ย และที่สำคัญอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ ยังไม่เสร็จ ขอแค่ได้ปะได้ครับ ขอจัดก่อนก้นตีจับเลย อ๋อโดน มาอ้วกในห้องน้ำมาเลย นี่ อุ๊ย ขอโทษค่ะ นึกว่าห้องน้ำผู้หญิง อืม อืม โรงแรมแบบคนรวยโรงแรม5 ดาวเขาก็อ่อยกันแบบนี้อ่ะ นักฆ่าไป อย่างนี้เลยเหรอ ไปได้อะ ถกมาเจอปืน จะได้แบบ ขอโทษที ชั่น คุณไม่ใช่สเปคผม อืม คุณก็ไม่ใช่สเปคฉันเหมือนกัน เอ้า นี่ไงเอาไรเยี่ยนี่ไม่ยอมอยู่อะราคาไง หมด โอ้โทษครับโทษโทษ มันจะโดนเพราะอะไรมี หน้าแดง แต่มันทำตัวไม่ ไอพอด ผมเหตุผลเท่าไหร่ หมายถึงพระเอกอะ อืม ก็ใช่แหละ คือแบบ ก็ส้นตีนนะ เขาก็ใช้หนี้ให้งานแล้วยังไม่ทำให้เต็มที่นะ ยังดื้ออยู่ ไม่มีเขาอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเขาอยู่ไหนอ่ะประเด็น ก็ ก็ โล ล ก ง เหมือนกัน find him อ้าว ก็มันไปไล่เขาออกแล้วบอกว่าจะเป็นคนเฝ้าคุณคินให้ เออ ยืนเมา ไอพอดกูไปทางเนี้ยมึงก็เช็คทางนั้น ไม่มีความรับผิดชอบ เช็คทางนั้นนะ อืม มันจะฆ่าอะไรโรงแรมเลยเหรอ ก็มันเก็บคาร่าอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่มีใครรู้เลย แตกพงเพลงอะ พลาดเลยโคตรมันคิดว่านัวกันอยู่ มันจะฆ่ากูเว้ย ทีมทำไมวะเอามึงมายืนดีๆวะ ไม่ยืนดีๆวะ เมาแต่ก็เอาเรียกเอาอ้วก เอาหนีไปเลย มันเลยต้องโดนซ่อมมาเลยวอเช็ค ผักแล้วอ้วก ไกลละใช่พูดออกมาจะหยกปะใครๆก็อยากให้กูตายเท่านั้นแหละ ไม่เป็นแม่แต่มึงเลย ไม่ทันดูเลย มึงคิดว่าจะทำงานอยู่ร้านเหล้าเหรอวะพวกมึงออกไปก่อน ยังไม่สั่ง เอ้ย รู้ใช่ไหมมึงทำให้คนอื่นมองกูเป็นตัวตลก มึงกวนตีนกูใช่ไหม เฮ้ย ก็เมาอ่ะ เอามีเตียงรอรับพร้อมเลยเว้ย หลับแม่งเลย อย่าทำงานอย่างนี้วะ เอามันออกไปด่ามันสิวะ ด่ามันเสร็จแล้วเฉยนี่ก็เริ่มหวั่นไหวแล้วว่ะ ใจสั่นแล้วดู ไม่ สิ มันตั้งนานแล้ว สงสัยว่าฉาก BTS ในหนังมันชอบทำดีมากเลยครับ เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่แถวนี้ ตั้งแถววันใหม่วะ วันนี้ตระกูลรองจะมาประชุมที่นี่ ตระกูลร้อง กู นะ ร้อง กูจำได้ตอนก่อนในพรีเซนต์น่ะ ที่เขาเป็นน้องของคุณกรณ์ปะ เขาคือคุณกัน เขาจะมาประชุมที่นี่เดือนละครั้ง ถือว่าเป็นแขก VIP ของพวกเรา อ
ใครกัน มึงทำไรอ่ะ น่าจะไอตระกูลนั่นแหละ กูถามมึงทำไร ลูกหลานตระกูลรอง แต่ยี่นี่หายเลยทุกคนเลยนะ เสือก เอาแล้วต้องเหตุต้องเหตุ วันตีซะแล้ว มึงไม่รู้ซะแล้ว ถิ่นเนี้ย หาไม่ดี กู นะ เยี่ยวมาก่อน พ่อแม่งทำงานที่นี่เหรอ เอาคิดว่าเด็กกระโปรงพี่ มึงเสือกที่อะไรนักหนาวะ ตบเด็กปะปากแซบยัง มึงไม่บ้านแน่ๆมึงมานี่เลยแอบเล่นไอ้สัสอ้าวไอ้สัสสมนายเด็กขี้อ่ะมามึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงมองอะไร มึงหัวแตกเนี่ยมึงทำเด็กหัวแตกมึงไม่ได้คิดอะไร ให้ นะ ตาหลุดเลย ไม่ด่าเด็กเฮียเลยนะ เดี๋ยว มา คุณมา เก๊า เก๊า เนี่ยมาก่อนเร็วคุณมาเก๊าชื่อแม่งคุ้นๆ เวกัสมาเขามาครบ มีผลกระทบอะไรเปล่า ก็ถ้ากับโปรเจกต์หลักของเราก็ไม่มีครับ จริง ๆ แล้วการดำเนินการเนี่ย ชักปืนหรือเปล่าเขาวเนี้ย ไอ้นี่มันทำเกาไอ้เหี้ยนี่มันทำเกาหัวแตกละ ฟ้า เอาให้หันมาอยู่ดีอ่ะ ไอ้นี่มันก็มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมันก็มาผลักเกาอ่ะ แล้วมันยังบอกอีกนะ ปวดฟ้องเหมือนรุ่นพี่โรงเรียนแกล้ง โอ้โห ที่พูดมานี่คือหนังคนละม้วนเลยนะครับ ใครใช้มึงพูด กูว่าก็ไม่ได้ผิดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวใจเย็น ไอ้พอดมันเด็กใหม่อ่ะ แต่เด็กใหม่ทำลูกหัวหน้าแก๊งไอ้แก๊ง ทำไมเดี๋ยวนี้มาตรฐานของการคัดคนของตระกูลหลักมันเปลี่ยนไปอ่ะตั้งแต่ มึงจะอมลิ้นไม่ทำไม คนชุกคนร้ายไงเขาเป็นตัวร้ายมา40 ปีแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะสอนยิงปืนกันอย่างเดียวหัดสอนมารยาทซะบ้าง เสียงหลอด การสั่งสอนคนน่ะเป็นหน้าที่ของฉัน คนของฉัน ไม่ต้องให้ใครมาลำบาก บริการพ่อเหมือนโจ ผ ร มไม่ได้ตั้งใจครับ ตอนแรกผมนึกว่าน้องเขาคือลูกแม่บ้าน หนักแน่เลยนะ เหมือนลูกแม่บ้านเหรอวะ พูดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เนี่ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมพาลงไปดู มันมีแม่บ้าน แต่ชุดไอ้ตระกูลรองนี่มันจะแบบไม่ได้ใส่สูทเหมือนทั่วไปอ่ะแต่งตัวเป็นมาเฟียจังอะแต่งตัวแบบ ชุดฮา เป็น วา ความ ย ผิดผมเอง ที่ดูแลลูกน้องไม่ดี ดูชุดมันดิ วันหาแต่เรื่อง ยิ้มสิมันจะโดนตบเนี่ย โดนตบหน้าโชว์ นี่คือการปกป้องนะ อืม แกล้งสลบแกล้ง โคตรเกลียนเลยไอ้เด็กนี่หัวแตกเลยเยอะ ชอบเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยเนี่ย ยิงไปเอง ว่าเรา ต้อง มาคุย หัว กัน ขาด ต่อ เล ดี ย ไหมครับ เอามันออกไป มันคงหัวขาดตั้งแต่มันคุยกับไอ้ชินกูเลย ตั้งแต่มันเยี่ยวแล้ว อยู่ได้ ที่นี่ใครฆ่าใครจริงหรือเปล่า ไม่ได้พาลูกไปทำแผลแล้วพามาฟ้องกัน ประกอบการรวมเนี่ยไม่ต้องห่วง ตั้งง่าย แต่ในเรื่องโปรเจกต์ที่เรากำลังทำผมมีความกังวล แน่ ก็คือนั่งฟังด้วย เฟิร์นนาที มันโกรธอีก มึงมาก่อนเลยหัวหน้ามึง มึงห้ามกูไหมวะ มึงใจเย็นๆดิ คุณคินเขาเพิ่งช่วยชีวิตมึงไว้นะเว้ย ช่วยหาอะไร ก็ถ้าคุณคินไม่ทำแบบนั้นนะมึงโดนตระกูลรองยิงทิ้งไปแล้ว ไปทำกับลูกเขาขนาดนั้นนะมึงคิดดีๆ ถ้าคุณคินเขาจะฆ่ามึงจริงๆอ่ะเขาไม่ยิงมึงทิ้งตรงนั้นง่ายกว่าหรอ จะปล่อยให้มึงรอดมาคุยกับกูแบบนี้ทำไม ที่พูดมาก็มีเหตุผล อืม แต่ก่อนคุณคินเขาเป็นคนใจดีนะเว้ย รักลูกน้อง แต่ที่เขากลายมาเป็นคนดุๆแบบเนี้ยจะโทษเขาเองก็ไม่ได้วะทำไมวะ ช่างแม่งเถอะ เอ้า เอาเป็นว่า ไม่เล่าให้จบด้วยนะ ก็ช่ คือ วย จ้องแล้วรู้ต่ออีพีไหนเนี่ย ฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้คิด ฝาก ก่อน ไว้ให้คิด
ประมาณเนี้ยเรารู้สึกจะเป็นเรื่องแม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะแม่ยังไม่โผล่เนี่ย อาจจะมีลูกน้องที่แบบเหี้ยไงเจ้าหญิง ขอบใจที่ปกป้องบ่อปลาของฉัน มึงไปทำไอ้มาเก๊าหัวแตกมาเหรอ คือผมไม่ได้ตั้งใจครับ นี่ กูชอบ กูชอบมาก มึงเป็นคนที่แบบ ว้าว amazing กูขอให้พอนะ มึงเอาไอ้พี่ได้ก็ได้ ครับ มึงอ่ะไปอยู่กับมันเลยเสือกขัดใจกู กูบอกให้มึงมัดเชือกไอ้มาเก๊ามึงก็ไม่ยอมทำ เพราะฉะนั้นนะ มึงไปเลย ไปเลยคนอย่างมึงอ่ะเลี้ยงไงก็เสียพระสุขกิน จะดีแล้วครับคุณหนู เรามันนั่ง ถึง เลย ไอ้ เหร พอ อ ดมันทำงานไม่ดีไอ้ฟ้าก็เลือกมันมาให้กู แล้วกูก็ไม่ชอบขัดคำสั่งฟ้าได้ดิวะ เอาอ่ะ เจ้า แต่ถ้ามึงอยากให้มันจริงๆก็ตามสบาย มึงพูดอะไรนะ มันต้องมีอะไร มันต้องขัดดิมันต้องแบบไม่อยากไป อยู่กูอะ มันทนอยู่ได้ไม่นานหรอก เชื่อกู เริ่มเลย ไป ส่วนมึงอ่ะนะเชื่อไป เล่นดีนะ คอนเทนต์น่ะ ดูไม่ค่อยปกติดิ เฮียให้ท้ายพวกบริการดมากเกินไปหรือเปล่า บางทีคนเราเนี่ยนะก็ต้องการโอกาสครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 บ้าง แล้วเฮียให้โอกาสแบบนี้กับทุกคนเปล่าล่ะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ก็คนนี้เป็นพี่ไงเขาเรียกเฮียอยู่เลย รู้หมายถึงดูทรงอ่ะ ก็คนชั่วไงคนชั่วแล้วดุดันกูเริ่มงงแล้วนะว่าบ้านมึงตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่วะ คือตอนแรกมีป่ามีอะไร ว้าว เป็นตึกสูง ทำไมตระกูลรองมันดูซอมซ้อจังอะ ป่าครับ ตีมเขาเป็นอย่างนั้นไง อ๋อชิว ขนาดลูกมันยังแต่งตัวเป็นไมเกอร์ ธีมแบบ มันเหมือนมันอยู่ญี่ปุ่นอ่ะพยากุซ่าไม่รู้อ่ะ แต่ลูกน้องเหมือนฮาวายเลยนะ แกคอยจับตามองบริการดคนใหม่ที่ชื่อพอช อ๋อนี่เจ้าของเสียงใน EP ที่แล้ว อะไรอ่ะ จบแล้วอ่ะนี่แอบจบอ่ะจบแบบ จบแบบเนียนๆเหรอ มันเพิ่งมาเข้มข้นตอนหลังๆเนี่ยตอนแรกๆ ปูตัว มี คอ แค่ น ฝึกไม่มีอะไร ๆหมันปู่เฉยๆตอนนี้ยัง แต่ไอ้เด็กเฮียนั่นกวนต้องตีจริงๆนะมันชื่ออะไรนะเวกัสมาเก๊าอะไรทุกอย่างอ่ะโหหน้าโดนแล้ว ไม่หรอ ไอ้ ก เหี้ยเห็นแล้วหมั่นไส้เหมือนกันสมควรแล้วแหละที่โดน มั อ่ะ ยืนให้อาหารปลาหรือมันปลาหิน มันปลาหิน ปลาหินร่อนหินเล่น เคี้ยไง ไม่เขาก็ถามดีๆนะเสือ ถามดีว่ามึง เนี่ย ทำที่อะไรแล้วคือถามดี เฮ้ยมึงดำเคี้ยอะไร ๆ กัน ทำที่อะไรแล้วคือถามดีนะ ถามแล้ว ถามว่าชอบฉากไหน ก็ต้องบอกเลยว่า ทุกฉากที่มีคอสกูชอบมันเลยไม่ควรตีนเลย มันเป็นฉากที่แบบ ตอนนี้มันเป็นฉากที่แบบแนวแบบคนต้นตีนมากกว่านะมองเห็นมุมปั่นๆของไอ้พระเอกของไอ้บ้านนี้พี่คนโตอะไรอย่างเงี้ยมันรัวแค่ไหน มันดูแบบไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่เลยนะ เหมือนซีรีส์เกาหลี ไม่ได้เลย มันจะมีแบบซีรีส์เกาหลีที่เราคิดว่ามันจะเข้มข้นแต่มันจะแฝงความตลกตลอดเวลาอย่างเงี้ย มีนู่นมีนี่ที่มากกว่าการเป็นมาเฟียของมัน แล้วตอนนี้มันก็เหมือนแบบแนะนำตระกูลรองเพิ่มขึ้นมาแบบว่าเพิ่มเนื้อเรื่องขึ้นมาทีละนิดอะไรเงี้ย แต่ตัวละครเยอะมากนะเรื่องนี้ เยอะโหดูใช้บริการก็กี่คนละ รวมๆก็ชอบหลายๆฉากหลายฉากก็ตลกแต่ว่าไม่ชอบหลักๆ ก็จะเป็น มันดูไม่จริงจังกับการทำงานเท่าไหร่คือถ้ามัน ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบ ไม่ถ้ามันไม่จริงจังเรื่องตอนทำงานไม่ว่าแต่ตอนข้อมูลหรือตอนอะไรที่มันพื้นฐานนะมันควรจะตั้งใจหน่อย นี่มันดูแบบไม่ตั้งใจอะไรเลยอ่ะ มันเข้ามาเล่นเฉยๆอ่ะก็ตั้งใจ เล่น หน่อ เลย ยนี่ติดเล่นเลย มาขายขำแบบขำเลย เข้าโรงเรียนประจำอะแล้วแบบไม่สนใจ เดี๋ยวพ่อแม่ปรบมือครับมา ยัง เรียน ไม่พูดพร้อมๆกับเจ้านายด้วย เดี๋ยวดูตัวอย่างตอนต่อไปกันเลยว่ะ ชอบเน็กไทเขา มันแต่งตัวแบบสไตล์ไหน คุณกรณ์รับบริการใหม่เข้ามา บอกไม่ ให้ ถู ดู ก แลคุณคิดฝีมือก็งั้นๆตอนนี้มันก็เลยโดนย้ายไปอยู่ดูแลคุณหนูแทนคุณครับ สไตล์ ดีเลย เข้าใจผิดไปหมดแล้ว ไอ้เกน เฮ้ย อ้าวได้โชว์ ใจ ฉาก หรือเปล่า ช็อตได้ใจมา โชว์ฉากตั้งใจทำงานแล้ว มา ช่วงหมดเมื่อกี้ EP หน้า ตั้งใจทำงานขึ้นมาเลย เ
จะสอบสาย ไม่สังเกตว่าฉากสุดท้ายกลับมาอยู่กับคนที่ชื่อชินแล้วใช่ปะมันกลับมาอยู่กับชินแล้วแสดงว่าน่าจะทนพี่ชายไม่ไหวละ มันก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแต่แรกคอนเทนต์แหละไปเที่ยวเล่น ไม่มันทำให้รู้ไงว่าอยู่กับชินแล้วแบบมันดีแล้วนะ ว่าอย่า ทนไม่ได้ มันน่า พระเอกมันควร พระเอกมันซ่าเกิน อยากเห็นน้องมันเหมือนกัน น้องคนเล็กมันจะเป็นยังไง น้อเป็นแบบ ก็น่าจะเป็นบอส มาตัวร้ายเลยหรือเปล่าหรือไม่แน่ก็มา คืออะไรแบบอยากคุบตระ หรือไม่ กูล ก็ ไหม เป็น อ่ะ ฮีโร่กลับมาช่วยเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นแบบ ต้องมี นักแสดงแบบตัวโหดๆโผล่มาแค่ EP เดียวพอ ค่าตัวแพง เลยรับเชิญแบบที่หรือเปล่าไม่รู้ ตัวร้ายก็น่าจะไม่เป็นใครนอกจากตระกูลรองเนาะผมว่า อันนั้นมันน่าจะแค่เฟสแรกปะ อาจจะมี คนอื่นตระกูลรองน่าจะจับมือกับ อารมณ์เป็นร่วมมือร่วมใจกันเหรอตระกูลรองตระกูลหลักไปก็กระทืบอีกตระกูลหนึ่ง ที่หมายถึงแบบตระกูลรอง เหมือนโดนคนอื่นใช้มาอีกทีนึง แบบนอนหลอกใช้เพราะมันดูไม่ได้เก่ง มันดูกากมากเลย แล้วเหมือนกับแบบตัว ผมพี่เก่งกันจังเลยอะเห็นแค่แวบเดียวก็รู้เลยเหรอว่าไม่เก่งแม่ มั เล น ย หนังมันนานแล้วไงเห็นโปสเตอร์อะไรอย่างนี้เราต้องวิเคราะห์ แค่รู้สึกว่ามันง่ายไป ถ้าเป็นตระกูลรองแล้วตีกันจบแค่นั้นไม่มีอะไร กูเหมือนเคยเห็นว่ามีคนเยอะกว่านี้ จะไม่เคยเห็นอะไรเลย จะมีคนเยอะกว่านี้ในแบบพวกโปสเตอร์อีเวนต์มันมีคนเยอะมากคงไม่มีแค่นี้ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Kinpod The Series EP ที่ 2 ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ส่วน มีความคิดเห็นอะไร ให้คอมเมนต์กันมาได้คอมเมนต์กันมาได้ว่าแบบว่าเราวิเคราะห์ยังไงเป็นไงคอมเมนต์กันมาได้ สำหรับใครที่เล่น Twitter นะครับก็เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ก็อย่าลืมติด #BrainsTube นะครับ ใช่ครับ เติม S ด้วย แล้วก็สปอนเซอร์เข้าได้ครับเข้าเลย อ่า อีเมลนี้ อีเมล เราเมื่อกี้นี่น่าสนใจมาก ดูหนานุ่มดี แล้ววันนี้พวกเราเป็นทูขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับเพลงของKinpodขึ้นบ้างไหม เตอ